สวัสดีค่ะก็พบกับเชอรี่เหมือนเดิมนะคะผ่านช่อง I am in USA วันนี้เป็นวันที่4มกราคมปี2023นะคะคลิปนี้ก็จะมีข่าว2หัวข้อนะคะหัวข้อแรกเป็นเรื่องของกฎหมายจัดการศพย่อยสลายร่างให้เป็นปุ๋ยนะคะในสหรัฐอเมริกากับหัวข้อที่2เป็นเรื่องของเงินช่วยเหลือปี2023ที่รอรับกันอยู่นะคะแล้วก็เงินโซเชียลพร้อมกับประกาศเตือนภัยด้วยค่ะ เมื่อ2-3วันที่ผ่านมานะคะทางรัฐนิวยอร์กเขาผ่านกฎหมายจัดการศพด้วยการย่อยสลายร่างให้กลายเป็นปุ๋ยนะคะซึ่งกฎหมายนี้เนี่ยรัฐแรกของสหรัฐอเมริกาก็คือวอชิงตันนะคะตามด้วยโคโลราโดโอเรกอนเวอร์มอนต์แคลิฟอร์เนียแล้วก็นิวยอร์กเป็นรัฐล่าสุดรัฐที่6ค่ะคือวิธีการนี้นะคะเป็นธุรกิจทำศพแบบ Natural Organic Reduction นะคะจริงๆเชอรี่ก็เคยทำคลิปไปเมื่อปีที่แล้วนะคะรวมหลายๆแบบเลยคือประมาณว่าเวลาที่คุณตายไปเนี่ย คุณสามารถเลือกได้นะคะว่าคุณจะตายแบบไหน มีถึงขนาดเอาไปทำเป็นเพชรเม็ดงามเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะพูดถึงการทำศพที่นำไปเป็นปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือเป็นการย่อยสลายร่างของผู้เสียชีวิตหรือที่เรียกกันว่าการลดสารอินทรีย์ตามธรรมชาติค่ะก็คือเขาจะสามารถเปลี่ยนร่างผู้เสียชีวิตให้กลายเป็นปุ๋ยได้ภายใน4-6สัปดาห์นะคะโดยศพเนี่ยจะถูกนำไปไว้ในตู้เหล็กปิดผนึก ลักษณะก็จะเป็นรูปทรงหกเหลี่ยมพร้อมกับวัสดุตามธรรมชาติอย่างอื่นเช่นพวกเศษไม้หญ้าอัลฟาฟาแล้วก็ฟางนะคะโดยจะต้องกลบฝังแบบไม่ให้แน่นมากเกินไปให้มันมีออกซิเจนผ่านได้ค่ะแล้วก็มีระบบควบคุมความชื้นควบคุมปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์นะคะให้พอเหมาะกับการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียนะคะพอเสร็จแล้วเนี่ยผ่านไปประมาณ1 เดือน เขาก็จะเอาร่างที่ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยแล้วเนี่ยออกมาจะได้ประมาณ1 ลูกบาศก์เมตรนะคะนำไปเข้าสู่กระบวนการฆ่าเชื้อโรคด้วยความร้อนจากนั้นก็จะส่งคืนแก่ครอบครัวนะคะซึ่งก็สามารถนำไปใช้ในการปลูกดอกไม้พืชผักหรือว่าต้นไม้ได้ค่ะบริษัทที่เขาเสนอบริการเปลี่ยนศพเป็นปุ๋ยก็คือบริษัท Recompose นะคะเป็นการนำเสนอแนวคิดการทำศพที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม โดยกระบวนการนี้นะคะได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นกระบวนการจัดการศพที่เป็นมิตรต่อธรรมชาติแล้วก็ใช้พลังงานเพียง1 ใน 8ของการทำศพแบบธรรมดาเท่านั้นยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเขาก็ยังลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะสู่ชั้นบรรยากาศมากถึง1 เมตริกตันนะคะเมื่อเทียบกับการเผาศพหรือว่ามีการฝังศพแบบดั้งเดิมค่ะ โดยสถานที่ให้บริการของ Recompose นะคะแห่งแรกก็จะอยู่ที่ซีแอตเทิลซึ่งสามารถพร้อมให้บริการเปลี่ยนร่างมนุษย์ให้เป็นปุ๋ยนะคะใน75ร่างในเวลาเดียวกันค่าบริการเนี่ยเมื่อ2 ปีก่อนรู้สึกว่าจะอยู่ที่$5,500นะคะตอนนี้ก็อยู่ที่$7,000ค่ะส่วนค่าทำศพแบบฝังในสหรัฐก็จะตกอยู่ที่ประมาณ$7,848นะคะในปี2021 หรือว่า$6,971นะคะสำหรับงานศพที่มีการเผาศพค่ะอันนี้ตามข้อมูลของ NFDA นะคะแล้วก็จริงๆเนี่ยชาวอเมริกันจำนวนมากเขาก็สนใจไม่ใช่น้อยนะคะเพราะว่าการฝังแบบดั้งเดิมมันเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรธรรมชาติมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ไม้ในการทำโลงศพหรือว่าที่ดินที่ใช้ฝังศพนะคะก็คือที่ดินสำหรับสร้างสุสานเนี่ยมันก็มีจำนวนจำกัดมากขึ้นคือเขาก็มองว่าเป็นทางเลือกใหม่นะคะใช้งานได้จริงมากกว่าค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีคนแย้งด้วยเหมือนกันนะคะอย่างเช่นบาทหลวงคาทอลิกในรัฐนิวยอร์กนะคะเขาออกมาคัดค้านกฎหมายดังกล่าวโดยเขาโต้แย้งว่ามันไม่ควรปฏิบัติต่อร่างกายมนุษย์เหมือนขยะในครัวเรือนประมาณนี้ค่ะแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยมีการฝังศพแบบนี้อย่างไม่เป็นทางการนะคะก็คือจะมีนักแสดงอเมริกันที่ชื่อว่าลุคแพรรี่ คือคนเนี้ยโด่งดังมาจากหนังซีรีส์วัยรุ่นยุค1990เรื่อง Beverly Hills นะคะแล้วก็ตอนที่เขาอายุมากขึ้นเนี่ยเขาก็รับบทเป็นพ่อในซีรีส์เรื่องของ Riverdale ซึ่งลุคแพรรี่เนี่ยตอนที่เขาเสียชีวิตเนี่ยเขาก็มีการนำศพไปฝังลงในดินพร้อมกับเห็ดชนิดพิเศษนะคะโดยบริษัท Coeal ซึ่งเห็ดชนิดดังกล่าวเนี่ยจะเป็นการช่วยนำสารอาหารออกจากร่างของคนนะคะออกไปเป็นสารอาหารให้กับพืชในบริเวณใกล้ๆค่ะ คือเขาบอกว่ามันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวคร่าวๆ แล้วก็สำหรับในสหรัฐอเมริกาจริงๆเนี่ยมันก็จะมีการทดลองในลักษณะเดียวกันนี้ถึง6แห่งนะคะล่าสุดก็จะเป็นเมื่อปี2017ที่รัฐฟลอริดามีคณะนิติมนุษยวิทยาของมหาวิทยาลัยเซาท์ฟลอริดานะคะเขาได้ทดลองทำห้องปฏิบัติการกลางแจ้งคือเขาเรียกกันว่าฟาร์มศพนะคะอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลนอกเมืองแทมปาค่ะ
ก็จะไม่ห่างจากเรือนจำของเมืองเท่าไหร่นะคะโดยศพส่วนใหญ่เนี่ยที่ฟาร์มเนี้ยจะได้รับการบริจาคเพื่อเป็นการศึกษาทางวิทยาศาสตร์นะคะจากทั้งตัวของเจ้าของเองก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะเสียชีวิตแล้วก็จากครอบครัวของพวกเขาด้วยค่ะซึ่งถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็จะเรียกฟาร์มศพว่าห้องปฏิบัติการซากดึกดำบรรพ์ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่พวกเขาเนี่ยศึกษาสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งมีชีวิตหลังจากที่เขาได้ตายไปแล้วนะคะทั้งนี้ฟาร์มศพแห่งนี้ก็คือการทำความเข้าใจในกระบวนการการเน่าสลายของศพและสิ่งที่เกิดขึ้นต่อสิ่งแวดล้อมโดยรอบๆศพนะคะแล้วก็เพื่อให้สามารถศึกษาสิ่งที่เกิดขึ้นกับศพในสถานการณ์ต่างๆได้ดังนั้นเนี่ยนักวิทยาศาสตร์นะคะก็จะมีการเก็บศพบางส่วนไว้ในกรงเหล็กนะคะขณะที่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะปล่อยให้อยู่ในพื้นที่โล่งตามธรรมชาติจากนั้นก็จะมีการมาเก็บวิเคราะห์ข้อมูลนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับดินน้ำอากาศแล้วก็พืชที่อยู่รอบๆนะคะหาว่าสิ่งที่ไหลออกจากร่างกายมนุษย์เนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะจากนั้นอีกทีหนึ่งเมื่อศพกลายสภาพเป็นโครงกระดูกนะคะเขาก็จะถูกเคลื่อนย้ายไปเก็บไว้ในแลบแห้งนะคะซึ่งเป็นห้องปฏิบัติการที่จะมีการนำกระดูกเนี่ยมาทำความสะอาดแล้วก็เก็บรักษาไว้ให้นักศึกษาแล้วก็นักวิจัยได้ใช้งานต่อไปค่ะส่วนข้อมูลที่นักวิทยาศาสตร์เขาเก็บรวบรวมมาได้นะคะมันก็จะเป็นประโยชน์ในการสืบสวนคดีทางนิติเวชอีกด้วยนะคะหรือว่านำไปใช้ในการไขคดีฆาตกรรมนะคะแล้วก็ช่วยยกระดับเทคนิคทางนิติเวชศาสตร์นะคะในการระบุอัตลักษณ์ของบุคคลได้ซึ่งก็จะมีการระบุว่าศพเนี่ยเสียชีวิตมานานเท่าไหร่อยู่ที่จุดไหนระยะเวลานานเท่าไหร่หรือมีการเคลื่อนย้ายหรือไม่พร้อมกับนำข้อมูลสำคัญไปประกอบกับการวิเคราะห์ด้านพันธุกรรมและกระดูกนะคะซึ่งทั้งหมดจะเป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนและไขคดีฆาตกรรมตามที่บอกค่ะคดีฆาตกรรมในสหรัฐนะคะมีถึง 250,000 คดีนะคะที่ยังปิดไม่ลงซึ่งถ้านับตั้งแต่ปี 2017เนี่ยฟาร์มศพที่นี่ได้รับการบริจาคศพเพื่อการศึกษาแล้ว50ศพแล้วก็มีคนอีก180รายนะคะที่ตัดสินใจบริจาคร่างกายเพื่อการศึกษาเมื่อพวกเขาเสียชีวิตลงนะคะโดยฟาร์มศพแห่งนี้จะไม่รับศพของผู้ป่วยที่ติดเชื้อรุนแรงแล้วก็การทดลองลักษณะนี้เนี่ยทยอยเกิดขึ้นในหลายๆประเทศด้วยค่ะก็จะมีทั้งออสเตรเลียแคนาดาแล้วก็สหราชอาณาจักรนะคะส่วนกระบวนการย่อยสลายศพให้เป็นปุ๋ยในลักษณะอย่างของบริษัทรีคอมโพสเขามีการทำมาก่อนหน้านี้แล้วอย่างถูกกฎหมายนะคะอย่างเช่นในสวีเดนขณะที่ในสหราชอาณาจักรเนี่ยเขาอนุญาตให้มีการฝังร่างแบบไม่ใช้โลงศพหรือว่าให้ใช้โลงศพที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินะคะโอเคค่ะแล้วก็เป็นเรื่องคร่าวๆสำหรับเรื่องนี้นะคะเราไปดูเรื่องของเงินทองบ้างนะคะเมื่อสิ้นปีที่ผ่านมาเนี่ยสภาคองเกรสเขาผ่านร่างกฎหมายจัดสรรงบประมาณของปี 2023 ไปแล้วนะคะโดยจะมีการใช้จ่ายเพื่อเป็นทุนแก่รัฐบาลจนถึงเดือนกันยายนจำนวน 1.7 ล้านล้านดอลลาร์ก็อย่างที่เคยเล่าไปนะคะว่าเป็นการหลีกเลี่ยงการชัตดาวน์หรือว่าการหยุดงานโดยไม่ได้รับค่าจ้างค่ะซึ่งในนี้ก็จะแบ่งเป็นงบทางการทหารนะคะจำนวน 858,000 ล้านดอลลาร์แล้วก็ 45,000 ล้านดอลลาร์นะคะสำหรับความช่วยเหลือเพิ่มเติมกับยูเครนรวมถึงในนี้เขาจะถูกตัดงบช่วยเหลือผู้ลี้ภัยชาวอัฟกันผ่านโครงการด้านมนุษยธรรมออกด้วยค่ะส่วนเรื่องที่เดโมแครตเขาพยายามดันเงินภาษีเด็กใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะสรุปก็ตกไปก็จะไม่ได้รวมอยู่ในแพ็กเกจ 1.7 ล้านล้านดอลลาร์นี้ค่ะแล้วก็เงินช่วยเหลือรอบ4ก็ย้ำอีกครั้งนะคะว่าไม่มีแน่นอนมีแต่เงินที่แต่ละรัฐเนี่ยเขาออกมาตรการช่วยเหลือซึ่งแล้วแต่ว่าจะเป็นโครงการแบบไหนอย่างไรนะคะของปีที่แล้วแล้วก็จะแตกต่างกันไปตามรัฐนั้นๆค่ะก็คือเงินนี้จะมาจากเงินที่รัฐบาลเขาแบ่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะในแต่ละรัฐตอนนี้ปัจจุบันปี 2023 เนี่ยก็จะมีบางรัฐที่ยังแจกจ่ายเงินไม่ครบหมดนะคะคือจะมีประมาณ8รัฐนะคะที่ยังรอรับเงินค้างจากปีที่แล้วอยู่รัฐแรกนะคะคือรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะเป็นเงินช่วยเหลือบรรเทาเงินเฟ้อมูลค่า 1,025 ดอลลาร์ซึ่งจะออกประมาณวันที่ 15 มกราคมแล้วก็ยังมีเงินคืนที่เริ่มต้น 350 ดอลลาร์นะคะขึ้นอยู่กับรายได้ขณะครอบครัวแล้วก็สถานะการยื่นค่ะส่วนรัฐที่2นะคะคือโคโลราโดคนที่ยื่นภาษีปี 2022 เนี่ยก็ยังรอเงินที่จะมาถึงก่อนวันที่ 31 มกราคมนะคะมูลค่าจำนวนก็คือ 750 ดอลลาร์สำหรับคนโสดแล้วก็ 1,500 สำหรับคู่สมรสค่ะรัฐที่3จะเป็นรัฐไอดาโฮนะคะชาวไอดาโฮจะได้เงินภายในสิ้นเดือนมีนาคมนะคะโดยเป็นจำนวนเงิน$300นะคะสำหรับคนโสดแล้วก็600สำหรับคู่สมรสส่วนรัฐที่4นะคะรัฐนิวเจอร์ซีย์ก็จะเป็นโครงการลดหย่อนภาษีทรัพย์สินนะคะด้วยเงินส่วนลดภาษีทรัพย์สินสูงถึง $1,500 สำหรับเจ้าของบ้าน
แล้วก็เป็นเงิน$450สำหรับผู้เช่าที่มีรายได้ไม่เกิน$150,000ต่อปีนะคะคาดว่าเงินน่าจะมาไม่เกินพฤษภาคมค่ะรัฐที่5คือรัฐเพนซิลเวเนียนะคะเป็นโครงการคืนภาษีทรัพย์สินเหมือนกันแต่ว่าจะต้องมีอายุ65ปีขึ้นไปส่วนคนม่ายเนี่ยอายุ50ปีขึ้นไปนะคะและสำหรับผู้พิการก็อายุไม่เกิน18ปีนะคะซึ่งรวมๆทั้งหมดคุณจะได้เงินสูงสุด$650แล้วก็อาจจะเพิ่มเติมสำหรับเจ้าของบ้านที่อยู่ในเกณฑ์อาจจะได้เพิ่ม$975ค่ะรัฐที่6คือ South Carolina นะคะก็จะเหมือนกับ Colorado เงินสูงสุดก็มีถึง$800นะคะจะได้ราวๆเดือนมีนาคมปี2023ส่วนรัฐที่7คือ New Mexico นะคะคุณจะได้เงิน$500สำหรับคู่สมรสแล้วก็รายได้ต่ำกว่า150,000นะคะกับคนโสดเนี่ย250รายได้ต่ำกว่า75,000ค่ะโดยเงินจะได้รับอัตโนมัติจากการที่คุณยื่นแบบแสดงรายการภาษีปี2021นะคะซึ่งรัฐนี้เนี่ยยังมีเวลายื่นจนถึงเดือนพฤษภาคมปี2023ค่ะมาที่รัฐสุดท้ายนะคะรัฐที่8รัฐอิลลินอยส์นะคะมี2โครงการคือผู้ที่ยื่นขอคืนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและการลดภาษีทรัพย์สินการขอคืนภาษีเงินได้คือคนที่มีรายได้ต่ำกว่า200,000นะคะจะได้รับเช็ค$50แล้วก็สำหรับคู่สมรสเนี่ยมีรายได้ไม่เกิน400,000จะได้รับ$100นะคะซึ่งถ้าหากว่าคุณมีผู้ติดตามเนี่ยจะได้อีก300ต่อคนนะคะสูงสุดไม่เกิน3คนต่อครอบครัวค่ะสรุปทั้งหมดนะคะอย่าลืมว่าเงินส่วนนี้ที่พูดถึงมันเป็นโครงการของปีที่แล้วนะคะหมายความว่าคุณจะต้องสมัครไปตั้งแต่ปีที่แล้วหากว่าบางโครงการเนี่ยเขามีการลงทะเบียนออนไลน์นะคะแล้วก็ถ้าหากว่าใครจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวเชอรี่จะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ชื่อคลิปวิดีโอนี้ครั้งนึงค่ะคราวนี้มาที่เงินประกันสังคมบ้างนะคะสำหรับคนที่ได้รับเงิน Social Security นะคะตั้งแต่เดือนมกราคมปี2023เป็นต้นไปนะคะคุณจะได้รับเงินเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 8.7% นะคะจากการปรับค่าครองชีพขึ้นของโคราชค่ะการจ่ายเงินเฉลี่ยเนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ146ต่อเดือนนะคะในปีนี้สำหรับการคำนวณจริงๆนะคะตัวเลขก็คือถ้าสมมุติว่าคุณได้ 2,500 ต่อเดือนนะคะในปี2022เนี่ยก็ให้คุณนำเงิน 2,500 เนี่ยเอาไปคูณกับ 1.087% นะคะก็จะได้เพิ่มขึ้นในปี2023เป็น $2,717.50 ค่ะพร้อมกันนี้นะคะเขายังมีการประกาศแจ้งเตือนมาด้วยนะคะว่าเงินที่คุณได้รับเนี่ยมันจะเป็นไปแบบอัตโนมัตินะคะการแจ้งจะมีการแจ้งเตือนทางอีเมลจาก SSA ดังนั้นจะไม่มีการขอให้คุณโทรกลับหรือว่าขอข้อมูลส่วนตัวของคุณเด็ดขาดเพราะว่ามันมีกลโกงจากนักต้มตุ๋นหรือว่าสแกมเมอร์นะคะพยายามที่จะหลอกให้ผู้รับผลประโยชน์จากประกันสังคมเนี่ยในการขอข้อมูลส่วนตัวแล้วก็ข้อมูลทางการเงินของคุณโดยที่เขาจะอ้างถึงผลประโยชน์ใหม่ของปีนี้ค่ะซึ่งเรื่องของสแกมเมอร์เนี่ยมันมีมานานหลายปีแล้วนะคะแต่ว่ามันก็ยังมีคนโดนหลอกอยู่เรื่อยๆนะคะส่วนอีกโปรแกรมหนึ่งนะคะที่สแกมเมอร์เขาจะมุ่งไปก็จะเป็นโปรแกรมปลดหนี้นักศึกษาด้วยนะคะคือโปรแกรมนี้ตอนนี้เนี่ยถูกพักไว้อยู่แล้วก็เขาก็เลยมีการประกาศเตือนมาอีกครั้งหนึ่งค่ะโอเคค่ะแล้วก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆได้รับเงินกันนะคะถ้าหากว่าใครยังไม่ได้แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วก็ความคิดเห็นดีๆจากเพื่อนๆทุกคนค่ะก็เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ